ความคึกขนองมักนำพามนุษย์ไปสู่จุดจบที่คาดไม่ถึงเสมอโดยเฉพาะกับกลุ่มวัยรุ่นที่คิดว่าตัวเองแน่ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งลี้ลับใดๆเอกตั้มบอยนัทและเก่งคือเด็กวัยรุ่นกลุ่มนั้นพวกเขาคือแก๊งเด็กห้าวประจำซอยที่ชอบล่าท้าผีลองของตามสถานที่เฮี้ยนๆมาแล้วนับไม่ถ้วนและคืนนี้เป้าหมายของพวกเขาคือบ้านไม้ร้างท้ายซอยสถานที่ที่มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าเมื่อหลายเดือนก่อนมีหญิงสาวคนหนึ่งมาผูกคอตายทั้งกลุ่มที่นี่เอกหัวหน้ากลุ่มพูดด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันพลางกวาดไฟฉายไปรอบๆห้องโถงที่เต็มไปด้วยหยากใยและฝุ่นหนาเตอะตั้มพูดแทรกขึ้นมารีบเล่นให้มันจบไปเหอะกูอึดอัดว่ะบรรยากาศแม่งโคตรชวนอ้วกตรงกลางห้องโถงนั้นพวกเขาปูแผ่นกระดาษที่เขียนตัวพยัญชนะสระและตัวเลขวางถ้วยแก้วใบเล็กคว่ำลงตรงกลางแสงจากเทียนไขเล่มเดียวที่จุดไว้ส่องให้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความท้าทายผสมความประหม่าของทั้ง5 คนนิ้วชี้ของทั้ง5 คนแตะลงบนก้นถ้วยแก้วเบาๆเอกเริ่มร่ายคาถาอัญเชิญตามที่เคยจำมาท่ามกลางความเงียบสงัดเอกสวดคาถาอัญเชิญแล้วเรียกวิญญาณเร่ร่อนสัมภเวสีหรือผีตายโหงตายหาตัวไหนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ออกมาแสดงตัวให้พวกกูเห็นหน่อยเว้ยสิ้นคำท้าทายลมเย็นเยือกก็พัดวูบเข้ามาทางหน้าต่างที่แตกละเอียดจนเทียนดับวูบลมกระโชกแรงเทียนดับพรึบนัดอุทานตกใจเฮ้ยใครเป่าเทียนวะเชี่ยถ้วยมันขยับเองบอยก็กล่าวด้วยความตกใจเช่นกันภายใต้ความมืดที่มีแต่แสงจันทร์สลัวถ้วยแก้วใต้ปลายนิ้วของพวกเขากระชากตัวเองอย่างแรงมันวิ่งวนไปรอบๆกระดานด้วยความเร็วที่ไม่มีใครในกลุ่มจงใจดันแน่เอกเสียงสั่นแต่ฝืนทำใจกล้ามึงเป็นใครถ้วยแก้วหยุดกึกก่อนจะพุ่งไปชี้ที่ตัวอักษรทีละตัวอย่างรวดเร็วกูคือคนที่พวกมึงรู้จักเก่งพูดเสียงกล้าวไอเอกมึงแกล้งดันใช่ไหมไอสัตว์เลิกเล่นเถอะกูไม่สนุกแล้วนะถ้วยแก้วไม่หยุดแค่นั้นมันกระชากหลุดจากนิ้วของทุกคนพุ่งไปชนผนังจนแตกประตูกระแทกปิดล็อกเองอย่างรุนแรงอุณหภูมิในห้องลดหวบจนแทบเป็นน้ำแข็งความมืดมิดเริ่มกลืนกินพวกเขาทีละคนเสียงหวีดร้องแหลมยาวของหญิงสาวหน้าสยดสยองดังก้องกังวานนัดที่อยู่ใกล้ประตูที่สุดร้องลั่นเมื่อจู่ๆมีบ่วงเชือกที่มองไม่เห็นรัดคอนัดจนแน่นร่างของนัดถูกกระชากลอยขึ้นไปบนขือบ้านอย่างรุนแรงเสียงกระดูกคอลั่นดังกรอบขาทั้ง2 ข้างดิ้นทุรนทุรายเพียงครู่เดียวก่อนจะแน่นนิ่งไปเลือดสีข้นหยดติ๋งลงมาบนพื้นตั้มบอยและเก่งตะโกนด้วยความตกใจพร้อมกันว่าผีหลอกหนีเว้ยความโกลาหลบังเกิดทั้ง3 คนวิ่งหนีตายไปคนละทิศคนละทางแต่ทว่าบ้านหลังนี้ได้กลายเป็นนรกขุมที่ลึกที่สุดไปแล้วบอยและเก่งวิ่งหนีขึ้นไปบนบันไดชั้น2แต่จู่ๆขั้นบันไดไม้ก็พังลงมาราวกับถูกทำให้สลายร่างของทั้ง2ร่วงหล่นลงมากระแทกเข้ากับเศษไม้แหลมคมที่ชี้ขึ้นมาจากพื้นด้านล่างเสียบทะลุร่างของพวกเขาราวกับแมลงที่ถูกสตัฟเสียงร้องโหยหวนดังระงมก่อนจะขาดใจตายส่วนตั้มวิ่งหนีเข้าไปในห้องครัวด้านหลังเขาซ่อนตัวอยู่ใต้ซิงค์น้ำเก่าๆตัวสั่นกระเบาแต่แล้วมือขาวซีดที่เต็มไปด้วยรอยเน่าเปื่อยก็เอี้ยมเข้ามาจากความมืดด้านหลังกระชากหัวเขาเข้าไปในเงามืดอย่างแรงเหลือทิ้งไว้เพียงรอยเลือดทางยาวบนพื้นเสียงเนื้อฉีกขาดเสียงกรีดร้องที่ค่อยๆเงียบหายไปตอนนี้เหลือเพียงเอกคนเดียวเขาล้มลุกคลุกคลานอยู่กลางห้องโถงน้ำตาและน้ำมูกไหลเปรอะเปื้อนใบหน้าที่เคยจองหองขาของเขาหมดแรงจนก้าวไม่ออกทันใดนั้นมีเสียงฝีเท้าเดินลากพื้นช้าๆแกรกจากมุมมืดของห้องร่างของหญิงสาวคนหนึ่งค่อยๆปรากฏตัวขึ้นเธอสวมชุดคลุมท้องที่เปื้อนเลือดและคราบน้ำคร่ำลำคอของเธอมีรอยช้ำสีม่วงคล้ำจนยืดยาวผิดรูปดวงตาที่เบิกโพลงเต็มไปด้วยเส้นเลือดสีแดงฉานจ้องมองมาที่เอกพนมมือไหว้ตัวสั่นผมขอโทษ
ปล่อยผมไปเถอะผมไม่เคยทำอะไรคุณผีสาวค่อยๆลอยมาใกล้ใบหน้าที่บิดเบี้ยวแสยยิ้มเย็นเยียบเสียงแหบพระดังก้องเข้าไปในโสตประสาทของเอกวิญญาณหญิงสาวกล่าวเสียงเย็นมึงแน่ใจเหรอไอเอกว่ามึงไม่เคยทำอะไรกูใบหน้าของผีสาวค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นใบหน้าที่เอกคุ้นเคยเป็นอย่างดีมันคือมุกเด็กสาวต่างโรงเรียนที่เรียบร้อยและเงียบขรึมความทรงจำอันเลวร้ายเมื่อ5 เดือนก่อนตีแสกหน้าเอกอย่างจังคืนนั้นเอกและเพื่อนอีก5 คนดักฉุดมุกที่กำลังเดินกลับบ้านลากเขามาในบ้านร้างหลังนี้พวกเขาหม่อมยาและผลัดกันข่มขืนย่ำยีเธออย่างทารุณก่อนจะทิ้งเธอให้นอนจมกองเลือดและรอยน้ำป่าโดยไม่ใหญ่ดีไม่มีใครรู้เรื่องนี้จนกระทั่งมุกตั้งท้องเธออับอายและทนรับความอัปยศไม่ไหวจึงตัดสินใจกลับมาที่บ้านร้างหลังนี้สถานที่ที่พรากชีวิตของเธอไปเพื่อผูกคอตายพร้อมกับลูกในท้องและตั้งจิตอาฆาตว่าจะลากคอพวกเดรัจฉานทั้ง5ลงนรกไปพร้อมกันเอกหน้าซีดเผลอร้องโห่มุกกูขอโทษตอนนั้นพวกกูแค่คึกขนองกูไม่ได้ตั้งใจให้มึงตายกูขอโทษวิญญาณมุกตวาดลั่นด้วยเสียงซ้อนทับที่น่ากลัวคำขอโทษของมึงชุบชีวิตลูกกูกับกูขึ้นมาได้ไหมเสียงลมพัดกระโชกแรงจัดเสียงเด็กร้องไห้สลับกับเสียงผู้หญิงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งเชือกเส้นใหญ่ที่ห้อยอยู่บนขือบ้านเลื้อยตกลงมาคล้ายกับเงาที่มีชีวิตมันพุ่งเข้าตวัดรัดคอเอกอย่างแรงช่วยด้วยร่างของเอกถูกกระชากลอยขึ้นไปในอากาศขาทั้งสองข้างเตะถีบดิ้นรนอย่างทรมานดวงตาของเขาเบิกโพลงมองเห็นใบหน้าของมุกที่ลอยมาประชิดจ้องมองความตายของเขาด้วยแววตาแห่งความสะใจก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายของเอกจะหมดลงเช้าวันต่อมาไม่มีใครพบเห็นวัยรุ่นทั้ง5 คนนั้นอีกเลยมีแต่ชาวบ้านที่เดินผ่านบ้านร้างท้ายซอยที่มักจะได้ยินเสียงลมพัดกระทบไม้เก่าคล้ายกับเสียงกระดิ่งหรือบางทีอาจจะเป็นเสียงถ้วยแก้วที่กำลังกระทบกระดานพร้อมกับเสียงคนร้องขอชีวิตที่ไม่มีใครได้ยินตลอดกาล